สวัสดีครับวันนี้ไม่ใช่รายการสำเภามิวสิกโชว์นะครับนี่จะเป็นรายการเกี่ยวกับอธิบายเบสิกบางอย่างของดนตรีนะครับจะอยู่ในแคตตากรีของ How to read music ผมก็จำไม่ได้ว่าทำมาตอนที่ 4 แล้วหรือไงก็คือทุกครั้งที่พยายามจะเตรียมข้อมูลอะไรในการสอนต่างๆก็เป็นไปได้ยากที่จะสอนอย่างตรงไปตรงมาว่ามันเหมือนกับอะไรดีบังเอิญมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะจบไปแล้วนานแล้วก็ไม่ได้เรียนอ่านโน้ตหรอกครับเรียนประสานเสียงกับผมช่วงนั้นสอนดนตรีในโรงเรียนก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสสอนแบบจริงจังซีเรียสเรื่องการอ่านโน้ตนะครับบางคนที่ไปเรียนเปียโนมาก็จะมีความรู้ด้านการอ่านโน้ตดีแต่ยังไงก็ตามมันยังเป็นเหมือนเป็นความลับอยู่หรือเปล่านะครับในการอ่านโน้ตต่างๆทำไมจะต้องอ่านโน้ตเป็นโอเคเวลาเห็นโน้ตในกระดาษมันก็เป็นกลไกที่นักดนตรีเห็นคีย์บอร์ดนะฮะเหมือนคีย์บอร์ดแบบเนี้ยหรือเห็นเป็นกีตาร์การเรียนโน้ตในโรงเรียนดนตรีก็จะกำหนดว่าตรงนี้โน้ตเห็นตรงนั้นแล้วจับตรงนี้แล้วดีดตรงนั้นนะครับมันก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่มันมีอีกศาสตร์หนึ่งที่เกี่ยวกับนักร้องโดยตรงเวลามันเกี่ยวกับนักร้องโดยตรงนี่มันก็หมายความว่านักร้องจำเป็นต้องอ่านโน้ตโดยไม่ต้องพึ่งพาการกดเจ้าคีย์บอร์ดเหล่านี้ได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับเขาฝึกกันได้นะครับแล้วมันยากไหมล่ะจะว่าไปแล้วมันก็ยากเหมือนกันแต่เป็นไปได้สำหรับคนทั่วไปที่จะฝึกนะครับอย่างตอนนี้ให้มาดูที่ iPad เจ้าตัวนี้ก่อนจะเห็นว่า1 2 3 4 5 6 7 8ผมจะแทนอะไรดีล่ะแทนโดเรมีฟาโซลาทีโดอย่างนั้นดีกว่าอย่างตัวที่1เนี่ยแทนโทนิกของสเกลเมเจอร์ก่อนอื่นเราต้องพูดว่าก่อนจะเป็นเพลงก่อนจะอ่านเพลงเราต้องมีความรู้เรื่องสเกลก่อนสเกลในทางดนตรีก็จะมีอยู่ประมาณ7เสียงนะครับที่เห็นเลข8นี่ก็เพราะว่าตัวเลข8นี่ก็คือตัว1ที่สูงขึ้น1 octave octave แปลว่า8นะครับอย่างเช่นผมเห็น1 2 3 4 5 6 7 8ถ้าไปกดที่คีย์บอร์ดก็จะได้โดเรมีฟาโซลาทีโดแล้วยังไงกันแล้วหมายความว่าเราต้องจำ7เสียงนี้เลยเหรอแล้วเวลาไปอ่านโน้ตเนี่ยมันไม่ปวดหัวแย่เหรอมันก็มีขั้นตอนนะครับในการฝึกสมมุติผมจะให้ดูตามนี้อย่างเช่นวิธีการที่เขาฝึกกันนะครับผมพูดถึงหัวใจเลยนะก็คือจะต้องจำเสียง1ไปเสียง2ก่อนเสียงแรกก่อนอย่างเช่นโดไปเรโดเรเรโดเหมือนกับผมเลือกสีไหนดีสีชมพูแล้วกันเหมือนกับเจ้าเสียงนี้เป็นศูนย์กลางผมวงละ1ไป2โดไปเรหันเรกลับมาโดจนชำนาญโดเรเรโดโดเรเรโดจากนั้นโดเรโดมีโดเรจากโดเรคล่องแล้วก็ไปโดมีโดโดมีโดจากนั้นพอจำได้1 2 3แล้วก็โดเร
อยหลังมีเรโดนี่อาจจะฟังมันก็ไม่ยากนี่นาโดเรมีเรโดโดเรมีลองดูจากเสียงหนึ่งไปเสียงสี่โดฟาโดฟาโดฟาฟาโดโดฟาฟาโดตัว3นะครับดูจากเมาส์ตัว3จับกับตัว4เนี่ยเห็นจะเป็นเครื่องหมายตัว V ก็คือเงื่อนไขก็คือ3กับ4เนี่ยห่างกันครึ่งเสียงเพราะนั้นก็มันก็จะเป็นเราไม่ต้องคิดมากเราคิดถึงเรื่องทำนองนะครับโดเรโดมีโดฟาตอนนี้เราจำได้แล้วโดเรโดมีโดฟาเวลาจำได้แบบนี้แล้วเราลองไปดูที่เครื่องดนตรีบ้างเพื่อที่จะเข้าใจกระจ่างว่ามันหมายถึงอะไรกันละกันนะอย่างเช่นนี่คีย์ขาวของคีย์เปียโนตัวนี้คือตัว C บนคีย์บอร์ดนะครับโดเรมีฟาจะสังเกตไหมครับว่า3กับ4ตรงนี้มันก็คือ3กับ4ตรงนี้ที่มันหมายความว่ามันไม่มีตัวดำขั้นจะสังเกตว่ามันมีตัวดำขั้นตลอดตัวนี้เว้นตัวดำขั้นไว้เพราะหมายความว่าคีย์ขาวบนคีย์บอร์ดเนี่ยจะแสดงความเป็น Major Scale โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับดังนั้นโดเรมีฟาต่อมาฟาโซลาลาทีโดจากนั้นมาดูที่7 ไป 8คือทีโดตรงนี้7 ไป 8ตรงนี้ก็คือทีโดเงื่อนไขมันมีอยู่ว่าเราต้องจำเจ้า1 2 3 4 5 6 7 8เป็นเหมือนทำนองหนึ่งนะครับเราจำทั้งเพลงยาวๆและเราจำเจ้าเพลงสั้นๆด้วยเช่นโดเรโดเรโดเรโดมีโดมีโดฟาโดฟาโดโซโดโซโดลาโดลาโดทีโดค่อนข้างจะฟังยากแล้วจากนั้นเราก็เริ่มย้อนกลับเอาตัวที่2เป็นเซนเตอร์บ้างเรโดเรมีเรฟาเรโซเรลาเรทีเรโดเงื่อนไขมันก็คือเราต้องฝึกรอยต่อของแต่ละอันนะครับรอยต่อของแต่ละอันกลับไปกลับมาแยกชิ้นนะครับตัว1ไป2 2ไป3 3ไป4 4ถอยมา3 3ถอยมา2 2ถอยมา1นะครับนั่นก็คือกลไกในการที่เขาจะฝึกซ้อมเพื่อที่จะจำเสียงได้นะครับเพื่อที่จะจำเสียงได้อันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานมากๆที่นักร้องที่อยากจะอ่านโน้ตเป็นปากเปล่านะครับเห็นโน้ตแล้วก็อ่านได้แล้วเราลองมาดูที่บรรทัดโน้ตแล้วกันนะครับบรรทัดโน้ตมันก็จะเป็นคล้ายๆกับผมที่เคยอธิบายในตอน1ตอน2ตอน3มาก่อนนะครับสีอะไรดีโอเคอย่างเงี้ยมันจะมีที่เรียกว่า treble clef
โดจะเป็นตรงนี้เรมีฟาโซลาทีโดโดเรมีฟาโซลาทีโดจะสังเกตเห็นว่ามันก็เรียงกันใช่ไหมจากตำแหน่งแรกคาบเส้นสลับไม่คาบเส้นแค่นั้นเองนี่คือการเรียงลำดับของคีย์ C major พื้นฐานเวลาที่มันจะกลายเป็นคีย์อื่นทำไมจะต้องมีคีย์อื่นทำไมจะต้องมีคีย์อื่นเพราะว่ามันมีทางเลือกเยอะแยะที่จะทำให้เราร้องได้สะดวกคือนักร้องบางคนกับบางคีย์กับบางเพลงก็จะถนัดคีย์นั้นแต่ถ้าเกิดนักร้องคนนั้นรู้สึกว่าเสียงคีย์นี้ต่ำไปเขาร้องไม่ไหวเขาก็อยากจะหาคีย์ที่สูงขึ้นพอคีย์ที่สูงขึ้นเนี่ยจริงๆนักร้องก็ไม่ต้องคิดอะไรก็แค่ร้องให้สูงขึ้นแต่ในทางดนตรีแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงเช่นสมมุติเราต้องอ้างอิงกันเยอะนะครับอ้างอิงกันเยอะมาดูที่คอกีตาร์มาดูที่คอกีตาร์บ้างโอ้โหล้ำลึกกว่านี้ล้ำลึกจะสังเกตเห็นว่า1ก็คือโดเรมีฟาโซลาทีโดคอกีตาร์เนี่ยมันบ่งบอกความเป็นการเปลี่ยนคีย์ได้อย่างไม่น่าเชื่ออย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมจะเอาคอกีตาร์เดี๋ยวนะหันมาทางนี่นะครับผมอาจจะต้องปรับเล็กน้อยนะครับมันอาจจะกลับซ้ายกับขวาเล็กน้อยนะครับไม่เป็นไรนะ1 2โดเรก็ดูตามนี้1 2โดเรมีก็ไปที่3ฟาจะสังเกตว่า3กับ4 3กับ4มันชิดกันครับใช่ไหมครับในกีตาร์ก็ชิดกันเหมือนกันต่อไปโซไปไหนเว้นช่องโซต่อไปลา6ที่เว้นช่องโดไม่เว้นช่องจาก7ไป8เนี่ยไม่เว้นช่องสังเกตไหมครับพอจะรู้สึกอะไรไหมวิดีโอในจอนี้มันอาจจะดีเลย์เล็กน้อยนะครับแต่มันบอกอะไรได้ว่าสมมุติเราต้องการเปลี่ยนคีย์เราทำไงเราต้องการเปลี่ยนคีย์สมมุติเปลี่ยนคีย์ในกีตาร์เนี่ยจาก C เราต้องการเราอยากต้องการคีย์สูงขึ้นเราทำยังไงผมก็จินตนาการนะครับผมก็ select มาก่อน select มาก่อนจากนั้นผมก็เลื่อนปึ๊บ pattern นิ้วไปอีกที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วการเปลี่ยนคีย์ของกีตาร์ก็คือแค่เลื่อนโน้ตนะเดิมเราอยู่ตรงนี้จากไดอะแกรมขวามือเราเลื่อนมาจากโดเริ่มตรงนี้เดี๋ยวให้วิดีโอตามทันกันเลื่อนมาตรงนี้เราจะเริ่มอันนี้คือเหตุผลว่าเราเปลี่ยนคีย์นี่คือการเปลี่ยนคีย์ของกีตาร์จะสังเกตเห็นไหมว่าทำนองยังเป็นทำนองเดิมย้ายกลับเป็นคีย์เดิมเปลี่ยนคีย์สูงขึ้นอันนี้แสดงบอกอะไรเราแสดงบอกว่าก็เหมือนกับเราเลื่อนก
ลับไปกลับมากลับไปกลับมาสำหรับการเปลี่ยนคีย์อย่างนี้อันนี้ก็เป็นอีกคีย์หนึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกคีย์หนึ่งตรงนั้นก็เป็นอีกคีย์หนึ่งกีตาร์นี่บอกได้ชัดเจนกว่าคีย์บอร์ดนะครับว่าเปลี่ยนคีย์เขาทำยังไงบ้างเขาก็แค่เลื่อนมือไปในที่ต่างๆแต่ว่าชื่อโน้ตมันเปลี่ยนนะครับเรามาดูที่คีย์บอร์ดบ้างมันเกิดอะไรขึ้นกับคีย์บอร์ดเวลาเขาเปลี่ยนคีย์เดี๋ยวผมลบไปก่อนนะของอันเดิมคีย์บอร์ดสมมติเมื่อกี้เราสาธิตเป็นอีกคีย์หนึ่งไปแล้วเนาะครับตอนนี้เราจะมาอีกคีย์หนึ่งเลือกปากกาเส้นใหญ่หน่อยเมื่อกี้เรามีที่ดื้อดื้อดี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 7ดิดีตามนั้นอันนี้คืออันที่กีตาร์ที่เลื่อนเปลี่ยนคีย์สูงขึ้นตามไดอะแกรมตรงนี้จะสังเกตเห็นไหมว่าเราใช้ตัวดำ2ที่แต่ว่าเงื่อนไขยังคงเดิมครับเงื่อนไขยังตามตรงบน1ไป2 1เสียง1ไป2 1เสียงยังเป็นตามนั้น2ไป3 2ไป3 1เสียงก็ยังเป็นไปตามนั้นเพราะว่าข้ามคีย์นี้ไป1คีย์2ไป3 1เสียงจากนั้น3ไป4ครึ่งเสียง3ไป4ครึ่งเสียงก็ตัวดำถัดกับคีย์บอร์ดตัวนี้เราใช้อีก4ดีกว่า3ไป4ครึ่งเสียง4ไป5 1เสียง5ไป6 1เสียง6ไป7 1เสียง7ไป8ครึ่งเสียงใช้สีเขียว7ไป8ครึ่งเสียงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราใช้โครงสร้างอันเดิมเลยเหมือนกับที่กีตาร์มีไว้นะครับกีตาร์เคลื่อนนิ้วเหมือนเดิมเดะจากตรงนี้ไปตรงนั้นเคลื่อนนิ้วเหมือนเดิมเดะได้เสียงสูงขึ้นเท่ากันได้อัตราส่วนทางคณิตศาสตร์เท่ากันมันก็เลยกลายเป็นคีย์ที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นทำไมเขาถึงจะต้องมีคีย์อื่นไว้ให้เราเลือกเพราะว่าเราจะได้สามารถมีทางอื่นมีทางเลือกในการเล่นเพลงได้เช่นอย่างเช่นคีย์ซีอย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญาอย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไปบางคนอยากจะร้องเพลงสูงกว่านั้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นคีย์ดีอย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญาเมื่ออย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไปสังเกตไหมฮะว่านั่นคือทำไมคีย์จะต้องมีสูงและมีต่ำเพื่อให้สามารถใช้กับคนต่างๆที่แตกต่างกันทางด้านเสียงร้องได้อย่างเช่นผมเสียงต่ำผมก็จะเลือกคีย์ต่ำในบางเพลงนะครับบางคนมันมีคำถามในทางดนตรีที่ว่าอุ้ยคุณเป็นนักร้องคีย์อะไรอะไรเงี้ยมันตอบแบบนั้นไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขว่าเพลงนั้นใช้ชุดโน้ตตรงไหนด้วยเหมือนกันเพราะนั้นจะกำหนดว่าคนนี้เป็นนักร้องคีย์ดีคนนั้นเป็นนักร้องคีย์เอมันไม่มีสาระตรงนี้ที่เขาพูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่ามันขึ้นอยู่กับชุดโน้ตที่เขาแต่งมานั่นเองนะครับตอนนี้เรามาดูอันนี้แล้วกัน
อัน iPad เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอบรรทัดโน้ตสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับอย่างเช่น Key C Major อย่างที่เราเห็นเราจะทำยังไงให้เดี๋ยวผมจะอุปไมยในวิธีกีตาร์แล้วกันนะครับผมจะโอเคอย่างนี้ถ้าเกิดเรามีคีย์ D Major ล่ะเขียนตรงนี้ปากกาใหญ่ไป D Major D Major นี่เมื่อกี้เราเห็นตัวดำสังเกตไหมครับตึ๊บใช้ตัวดำ2ที่เลข3กับเลข7ก็คือเราจะเห็นว่าเราจะใช้2ชาร์ปแล้วกันฟันธงตอนนี้ก่อนเราใช้2ชาร์ปเพราะนั้นสัญลักษณ์ของ Key D Major เราก็จะเขียน2ชาร์ปจากนั้นเราก็ copy มันมาเลยpaste ตรงนี้อาจจะมีเงื่อนไขนิดหน่อยได้แล้วอาจจะมีเบี้ยวเล็กน้อยช่วยสังเกตไหมครับว่า Key C Major ประกอบด้วย C D E F G A B C วิดีโอตามไม่ทันอัปเดตหน่อยนี่แหละนะ Mirage น่าจะเป็น Wi-Fi ในบ้านนะครับยังไม่อัปเดตนี่ครับเดี๋ยวให้ดูในหน้าจอซะเลยอัปเดตหรือยังอัปเดตแล้วครับผมไม่ทราบว่าท่านหลุดตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับอย่างนี้ผม copy มาตั้งแต่เดิมโอเคคือเมื่อกี้ผมทำใหม่ดีกว่าไม่งั้นมันไม่สนุกนะอย่างเช่นเมื่อกี้ผม copy มาจะสังเกตว่าตัวแรกนี่มันมีเส้นน้อยอยู่แล้ว copy ปั๊บมาแปะแล้วเราลบเส้นน้อยออกไปเพราะตัวดีไม่จำเป็นนะตัวดีนี่ก็คล้ายๆกับตัวนี้ก็คือตัวดีเราเปลี่ยนมาเป็นคีย์ D Major เปลี่ยนสีน้ำเงินกัน D Major ตัวนี้คือตัว D อันนี้คีย์ C Major ตัวนี้คือตัว C สังเกตไหมครับ C Major ตัวนี้คือตัว C C D E F G A B C พอมาเปลี่ยนมาเป็นคีย์ D Major แล้วก็หมายถึงตัวนี้คือ D E F ไม่ใช่ F ธรรมดาแล้วครับเป็น F sharp ตัวนี้เป็น G A B C sharp แล้วก็ D นะครับตามนี้จะสังเกตว่าการเรียงตัวของโน้ตผมก็แค่ copy มาแล้วก็มาวางตรงนี้แล้วก็ได้คีย์ D major สิ่งที่คีย์ต่างๆจะต้องรับรู้ก็คือเสียงนะครับสิ่งที่คีย์ต่างๆจะต้องรับรู้ก็คือเสียงคนเล่นกีตาร์ทุกคนหรือคนนักร้องทุกคนจะเข้าใจเรื่องนี้ผ่านระยะเวลาในการเรียนระยะหนึ่งแล้วถึงจะเริ่มเข้าใจแต่คนที่เป็นนักร้องเนี่ยบางครั้งสับสนเหมือนกันนะครับเราจะฝึกซ้อมยังไงเราถึงจะจำเสียงมันได้จริงๆนะครับเพราะนั้นการฝึกซ้อมที่จะได้เสียงมันจริงๆเนี่ยเราก็ต้องอยู่บนตรรกะของการไล่สเกลบนคีย์บอร์ดเหล่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคีย์บอร์ดมาไล่ให้ฟังสังเกตไหมครับอันนี้ดีกว่า
โดเรมีฟาโซลาทีโดเดี๋ยวมาทำความเข้าใจกับคีย์บอร์ดก่อนดีกว่าคีย์บอร์ดประกอบไปด้วยคีย์ดำ2คีย์ดำ3 2และ3สลับกันไปเรื่อยเราจะจำได้ยังไงว่าตัว C อยู่ตรงไหนตัว C อยู่ด้านซ้ายของเจ้าตัว2อันนี้ถ้าเมื่อไรก็ตามมีคีย์บอร์ด2อันปั๊บด้านซ้ายของมันคือตัว C ทันทีตัวนี้มี2อันปั๊บตัวนี้เป็นตัว C แล้วจะจำอีกหน่อยหนึ่งก็คือว่าเวลา3อันล่ะตัวซ้ายของมันคือตัว F เวลาเราฝึกเราก็นึกถึง1 2 3 4 5 5 4 3 2 1 5 6 7 8ก็คือชื่อซ้ำกับตัวบนออดิโอผมน่าจะมีอะไรสักอย่างหรือคอมมันเริ่มร้อนโดเรมีฟาโซลาทีโดเวลาเปลี่ยนคีย์ดูตามนี้เลยครับดูตามนี้เลยดูตามรูปข้างล่างติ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 งแล้วก็แพทเทิร์นนิ้วเนี่ยเวลาคนไปเรียนเปียโนนี่เขาก็จะมีแพทเทิร์นตอนนี้เราก็เรียนแบบเด็กวัดไปก่อนนะครับแพทเทิร์นอะไรก็ของนิ้วในการซ้ายก้อยนิ้วนางนิ้วอะไรก่อนนี่ไม่ต้องไปสนใจเลยครับตอนนี้เราสนใจแค่แพทเทิร์นให้ถูกตามนี้คีย์ C major ไล่ไปตามตัวขาวธรรมดาไม่ต้องสนใจอะไรเลยแต่คีย์ D major เริ่มจากตัวกลางของเจ้า2อันนี้คือ D นี่คือ D E F sharp G A B C sharp D เราจะเริ่มจาก5โน้ตง่ายๆแล้วมันมีโซนหนึ่งของการเรียนที่เขาจะเรียกว่าตัว1คือโดนะครับมันจะมีระบบ move do และ fix do ตอนนี้ผมใช้ move do ซะเยอะเพราะว่าเวลาเราใช้คำว่า do re mi re do มันคือมันเป็นทำนองประจำนี่หว่า do re mi fa so fa mi re do ลองถอยไปคีย์ C สิ do re mi fa so fa mi re do คล้ายๆกับเพลง do do so la la so fa fa mi mi re re do มาคีย์ดี do do so la la so fa fa mi mi re re do เอาละวันนี้น่าจะประมาณนี้พอจะเข้าใจไอเดียไหมครับว่าเสียงคือคีย์สำคัญผู้ที่จะอ่านโน้ตได้คือผู้ที่สามารถจดจำทำนองง่ายๆได้โดยมีเงื่อนไขของการใช้ชื่อนะครับเวลาผมอ่านนี่ก็ใช้ชื่อในระบบคล้ายๆกับระบบมันเป็นวรรณยุกต์โดโซโซโดไม่มีโดโซโซโดไม่มีโดโซเมื่อไหร่ก็ตามสมมุติถ้าให้ตัวนี้เป็นโดโดโซโซโดโดโซโซโดจะสังเกตไหมครับว่าเมื่อมันใช้เงื่อนไขที่ชื่อเราก็จะไปหาความเป็นวรรณยุกต์โดโซโซโดโดโซโซโดเสียงคือคีย์ของทุกสิ่งทุกอย่างสัญลักษณ์โน้ตแค่ตามมาคอยสรุปให้เรารู้ว่าเหตุผลในการที่เสียงเป็นอย่างนี้ระบบตารางระบบสเกลต่างๆที่เห็นเนี่ยมันเป็นคำตอบพิสูจน์ได้แต่สำคัญเราต้องจดจำชื่อในการกระโดดจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้
อันนั้นละสำคัญผมหวังว่ารายการช่วงนี้จะใช้ได้สำหรับหลายคนถึงแม้จะเหมือนกับลองผิดลองถูกเพราะนั้นการจะทำสคริปต์อะไรต่างๆมันปวดหัวทีเดียวครับถ้าเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ลองว่ากันอีกทีนะครับผมจะว่าจะทำอธิบายแบบงานวัดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งคนจะอ่านโน้ตกันเป็นหวังว่าคงช่วยอะไรได้บ้างนะครับวันนี้ขอแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ